อนนี้ข้างล่างบานแล้วนะครับกำลังหมุนอยู่ครับข้างล่างบานเห็นน้ำข้างล่างไหมครับบานอยู่นะครับโอ้ยมันกำลังเคลื่อนที่ไปทางกะลิมนะครับใหญ่เข้าเพ้อครับใหญ่เข้าเพ้อตอนนี้ทอร์นาโดโอ้ยไปแล้วอย่าเข้าฝั่งแล้วกันอันตรายงวงช้างครับพายุงวงช้างที่แหลมที่หน้าแหลมในกลางนะครับนะครับลอยห้อยลงมาอยู่นะครับลงมาเป็นเส้นเลยครับวันนี้